หลังจากที่ Apex ได้ออกเกียร์ Ratio 12มันมีประโยชน์ยังไงดียังไงวันนี้บังเอิญผมได้โจทย์มานะครับแล้วก็ใช้เกียร์ Ratio 12แก้ปัญหาตัวนี้ได้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าเกียร์ Ratio 12ดียังไงสำหรับเกียร์ Ratio 12นะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าก็เป็นเรื่องปกติใครๆเขาก็ใช้กันหรือเปล่านะครับเอาอย่างนี้นะครับผมว่าเกียร์ Ratio 12เนี่ยไม่ได้ปกติแบบทั่วไปนะครับถ้าท่านสังเกตเกียร์ในตลาดนะครับก็จะมี Ratio 5 Ratio 7 Ratio 10กับ Ratio 15ไม่มี Ratio แบบ12หรือ13อะไรแบบนี้ไม่มีให้เลือกใช้นะครับแต่ Apex มองเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ Apex เลือกที่จะอยู่ตรงกลางระหว่าง Ratio พวกนี้นะครับถ้าทุกท่านดูจากตารางเกียร์ Performance นะครับจะเห็นได้ว่าความสามารถในการรับแรงของเกียร์ครับในรุ่นที่ Ratio มากขึ้นก็จะเห็นได้ว่าความสามารถในการรับแรงมันลดลงซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้เกียร์ Ratio 12เนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับอธิบายก่อนนิดนึงว่าทำไมเกียร์ที่มี Ratio เยอะความสามารถในการรับแรงมันลดลงทั้งที่มันควรต้องเพิ่มขึ้นสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องรู้นะครับก็คือภายในเกียร์เนี่ยก็คือประกอบด้วยฟันมาขบกันเมื่อเรโชของเกียร์มีค่าสูงขึ้นฟันที่ต้องการมาขบกันเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นซึ่งทำให้ฟันมันเล็กลงพอฟันมันเล็กลงมันก็จะรับแรงได้น้อยลงนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้เกียร์ในตารางนี้นะทุกท่านจะเห็นว่าเกียร์เรโช10มันรับแรงได้น้อยกว่าเกียร์เรโช5หลายท่านไม่เข้าใจดูในตารางแล้วเอ้าทำไมเกียร์เรโช10 Output Torque มันน้อยกว่าซึ่งผมย้ำหลายครั้งแล้วว่าตารางเกียร์แบบนี้ไม่ใช่ Output Torque ของเกียร์ Output Torque ของเกียร์เกิดขึ้นได้จากแรงบิดของมอเตอร์คูณเรโชเกียร์ในตารางนี้โชว์ว่าเกียร์รับภาระได้แค่ไหนโจทย์ของลูกค้าในวันนี้นะครับที่ต้องการที่จะออกแบบเกียร์นะครับก็คือใช้แรงบิดอยู่ที่ประมาณ95 นิวตันเมตรนะครับซึ่งก็คือตัวเซอร์โวเองเนี่ยมีแรงบิดของมันอยู่แล้วที่ 9.5 นะครับพอใส่เรโช10เข้าไปก็จะได้95ตามที่ลูกค้าต้องการครับแต่ปัญหาของดีไซน์ทูลของ Apex นะครับไม่ได้มองแค่จุดตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่าเซอร์โวทุกรุ่นมีพีคทอร์คของมันนะครับอย่างในรุ่นนี้ที่ลูกค้าเลือกมาเองเนี่ยก็จะมีพีคทอร์คอยู่ที่ 28.6 นะครับถ้าสมมุติว่าท่านเลือกเรโช10เข้าไปใช้งานนะครับในดีไซน์ทูลจะไม่มีให้เลือกไม่มีให้ท่านเลือกใช้งานเลยจะเลือกได้แค่เรโช7เพราะอะไรครับเพราะว่าพีคทอร์คของมอเตอร์เมื่อไปคูณกับเรโชแล้วมันเกินกว่าค่าแม็กทอร์คที่เกียร์มันรับได้นะครับเกียร์ก็จะไม่ให้เลือกใช้งานนะครับปัญหาเรื่องนี้มันหมดไปเมื่อ Apex ออกเกียร์เรโช12ขึ้นมานะครับพอเป็นเรโช12ปุ๊บมอเตอร์ตัวเดิมเนาะเป็น 28.6 เหมือนเดิมเมื่อคูณกับเรโช10ได้286นะครับซึ่งแม็กทอร์คของเกียร์เรโช12จะอยู่ที่390นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีให้เลือกในดีไซน์ทูลแล้วท่านก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจครับไม่ต้องกังวลเรื่องเกียร์จะแตกหักเสียหายได้เลยอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกท่านลืมก็คือเรื่องของความเร็วนะครับการที่ท่านเลือกใช้เรโช12ก็แปลว่าความเร็วของรอบของท่านก็จะลดลงไปนะครับอย่างมอเตอร์ตัวนี้นะครับมีความเร็วรอบอยู่ที่ 2,000 ก็เอา12ไปหาร 2,000 นะครับท่านก็จะได้รู้ว่าสปีดเอาท์พุตของมันอยู่เท่านี้เพียงพอไหมกับการใช้งานของท่านถ้าเพียงพอท่านสามารถเลือกตัวนี้ได้อย่างสบายใจนะครับก็ดีกว่าที่จะต้องขยับไซส์นะครับเพราะตัว PD-R รุ่น 110 เนี่ยก็เป็นรุ่นใหญ่สุดแล้วของรุ่น P Series PD นะครับถ้าต้องการแรงบิดมากกว่านี้ท่านอาจจะต้องขยับไซส์เป็น AD 140 หรือมากกว่านั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้แอปพลิเคชันนี้ใช้งานได้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับไอเดียดีๆนะครับในการเลือกใช้เกียร์เอาไปออกแบบเครื่องจักรของท่านสำหรับวันนี้นะครับถ้าทุกท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวเกียร์ของ Apex นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางนี้นะครับหรือจะเป็น Line Facebook เราก็ยินดีตอบทุกช่องทางนะครับก็อย่าลืมนะครับ Apex ออกแบบง่ายจัดตรงฉบับใบเลือกใช้ Apex สำหรับวันนี้สวัสดีครับ